อประวัติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีตั้งอยู่ชั้น2อาคารบรรณสารโดยเริ่มดำเนินการก่อสร้างพร้อมกับการก่อสร้างอาคารบรรณสารหลังใหม่เมื่อปีพุทธศักราช 2551 และทำพิธีเปิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2553 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดแสดงประวัติพัฒนาการและเป็นแหล่งรวบรวมเอกสารสิ่งของหลักฐานสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการก่อตั้งและการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีในรูปแบบของการจัดแสดงนิทรรศการถาวรและนิทรรศการหมุนเวียนเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่นักศึกษาบุคลากรของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีและประชาชนทั่วไปพื้นที่การจัดแสดงมี3ส่วนคือ 1. ส่วนกิตติภูมิ Chamber of Prestige จัดแสดงประวัติและพัฒนาการของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีชุดคุยวิทยาฐานะรางวัลต่างๆที่ได้รับในระดับชาติและนานาชาติและนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี 2. ส่วนจดหมายเหตุ University Archives จะแสดงเอกสารและสิ่งของสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีภาพถ่ายในอดีตของที่ระลึกที่จัดขึ้นในโอกาสต่างๆเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยมีพื้นที่บริการแก่ผู้ใช้ภายในหอประวัติสำหรับการสืบค้นข้อมูลและศึกษาค้นคว้าไว้ให้บริการ 3. ส่วนกิจการ Chamber of Fame จัดแสดงประวัติและผลงานของบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์ยิ่งแก่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีรวมทั้งผู้ที่ทำชื่อเสียงให้แก่มหาวิทยาลัยทั้งในระดับชาติและนานาชาติโดยปัจจุบันมีการจัดแสดงประวัติและผลงานของบุคคลที่ทำคุณประโยชน์ให้กับมหาวิทยาลัยจำนวน2 ท่านคือพลเอกชาติชายชุนหวันเป็นผู้สนับสนุนให้มีการก่อตั้งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีและศาสตราจารย์ดร.วิจิตรศรีสะอ้านอธิการบดีผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยและผู้นำหลักสูตรสหกิจศึกษามาใช้ในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี